6:01 น.นะครับอยู่กับรายการทันข่าวเช้านะครับมาดูเรื่องของกองทัพเรือที่มีการจัดพิธีต้อนรับเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชนะครับที่ฝ่าสายน้ำมาช่วงของพายุปลาบึกนะฮะสุดท้ายเนี่ยก็เข้าประจำการนะครับซึ่งเป็นเรือฟริเกตล้ำสมัยที่สุดของกองทัพเรือไทยเข้าประจำการที่กองทัพเรือฟริเกตที่ 1กองเรือยุทธการกำลังพลทั้งหมด141 นายครับกองทัพเรือจัดพิธีต้อนรับเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเรือฟริเกตสมรรถนะสูงที่ต่อจากสาธารณรัฐเกาหลีที่ท่าเรือจุกเสม็ดการท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยมีพลเรือเอกฤชัยรุดดิตผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานในพิธีนะครับโดยกองทัพเรือได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทานชื่อเรือลำนี้ว่าเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชอันเป็นพระนามของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งมีความหมายของภูมิพลหมายถึงพลังแห่งแผ่นดินอดุลยเดชหมายถึงอำนาจที่ไม่อาจเทียบได้ครั้งนี้นับเป็นสิริมงคลและยังความปราบปลื้มมาสู่กองทัพเรือและกำลังพลทุกคนอย่างหาที่สุดมิได้โดยเรือฟริเกตลำนี้เป็นเรือฟริเกตสมรรถนะสูงเทียบเท่าชั้นเรือพิฆาตที่ได้มีการออกแบบให้ตรงกับความต้องการของกองทัพเรือตามแนวทางการจัดหายุทโธปกรณ์หลักภายใต้ยุทธศาสตร์กองทัพเรือพุทธศักราช 2551 จนถึง 2560 แบบของเรือจึงได้รับการพัฒนามาจากแบบเรือพิฆาตชั้นควานเกตคลาสเดสทรอยเออร์หรือว่า KDX-1และสร้างโดยใช้มาตรฐานทางทหารของสหรัฐและกองทัพเรือเกาหลีใต้จึงถือได้ว่าเป็นเรือฟริเกตที่มีความทันสมัยและเป็นเรือที่มีคุณค่าทางยุทธการสูงซึ่งจะเป็นกำลังรบทางเรือที่สำคัญตามยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือดังกล่าวครับครับโดยเรือจะเข้าประจำการที่กองเรือฟริเกตที่ 1กองเรือยุทธการโดยมีนาวาเอกสมิทธนัทคุณวัฒน์ผู้บังคับการเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชและจะได้ขอพระราชทานขอพระมหากรุณาธิคุณให้มีพิธีขึ้นระวางเรือและเจิมเรือขึ้นอีกครั้งในห่วงระยะเวลาที่เหมาะสมต่อไปครับ